ครับเดี๋ยวสักครู่เนาะก็เราก็ไปส่งส่ง
ได้ทำไว้นะครับก็พิมพ์ชื่อผู้วางชนนะพิมพ์ชื่อคุณแม่กัญญาบุญเรืองนะครับอายุ65 ปีตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดสิงห์ลาดนะครับในวันนี้ครับเรียนเชิญลำดับต่อไปเรียนเชิญญาติพี่น้องลูกหลานได้วางดอกไม้จันทร์นะฮะเป็นต่อไปครับเรียนเชิญครับเจ้าภาพนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านเลยนะหรือจะไปร่วมส่งหินศพนะครับก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญครับก็ต้องขอบคุณสำหรับผู้ที่